เมื่อน้องเกลเจอพี่ FC ที่ญี่ปุ่นค่ะทุกคนค่ะเป็นโมเมนต์สุดน่ารักเมื่อน้องเกลของเราได้เจอกับพี่ FC นะคะณสนามบินที่ญี่ปุ่นก่อนที่จะบินกลับประเทศไทยค่ะทุกคนค่ะซึ่งพี่ FC เนี่ยก็ได้อัปเดตไว้ความน่ารักของน้องเกลก็เช่นเคยนะคะเจอพี่ FC ที่ไหนก็ไม่ลืมที่จะทักทายและยกมือไหว้ค่ะทุกคนน่ารักสุดๆไปเลยบอก2เป็น18ไปเดินใช่แล้วค่ะตอนนี้น้องเกลของเรากลับประเทศไทยแล้วนะคะหลังจากที่ออกทริปญี่ปุ่นประมาณ1สัปดาห์นะคะซึ่งน้องเกลของเราก็ดูแฮปปี้มีความสุขมากๆเลยนะเพราะได้เล่นหิมะด้วยนะคะทุกคนคะและตอนนี้ก็ได้อัปเดตว่ากลับประเทศไทยแล้วนะซึ่งทางคุณยายหนิงก็ได้อัปเดตตลอดนะและทางคุณยายหนิงเนี่ยก็ยังได้อัปเดตอีกนะว่าน้องเกลของเรานะพยายามที่จะตักหิมะใส่ขวดกลับประเทศไทยด้วยก็คือว่าไม่รู้นะคะว่าจะได้เสื้อเชิ้ตมาฝากมอสหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะน้องเกลของเราพยายามตักหิมะกลับประเทศไทยค่ะทุกคนไม่แน่ใจว่าเอามาฝากใครนะแต่ว่าพี่ๆก็แอบเข้าไปแซวนะคะว่าไม่ได้เสื้อเชิ้ตตัวเล็กตัวใหญ่แต่น่าจะได้หิมะกลับมาฝากมอสค่ะทุกคนรอแก้วหน่อยกันละกันแก้วกำลังตักหิมะใส่ขวดเพื่อที่จะเอากลับเมืองไทยแต่ว่าตักไม่ได้แต่ว่าตักไม่ได้รอแก้วหน่อยกันละกันแก้วกำลังตักหิมะใส่ขวดเพื่อที่จะเอากลับเมืองไทยแต่ว่าตักไม่ได้